อัญมณีคู่บารมีอาณาจักรญี่ปุ่นสวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อัญมณีมีเรื่องเล่าโดยป้าอุ้มจ้าหากพูดถึงดินแดนอาทิตย์อุทัยเรามักนึกถึงซากุระภูเขาไฟฟูจิและซามูไรแต่รู้ไหมจ้าว่าลึกลงไปภายใต้วัฒนธรรมอันงดงามเหล่านั้นมีตำนานอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดมันนับพันปีและความลับของไข่มุกเลอค่าที่เปลี่ยนโลกทั้งใบไปตลอดกาลวันนี้ป้าจะพาทุกคนเดินทางข้ามเวลาไปสัมผัสกับอัญมณีแห่งอาณาจักรญี่ปุ่นกันจ้าจะมีอะไรบ้างนั้นตามป้ามาเลยนานแสนนานมาแล้วเมื่อหลายพันปีก่อนในดินแดนอิโตะอิกาวะแห่งนี้ไม่ได้ถูกปกครองด้วยดาบแต่ถูกปกครองด้วยสตรีผู้หนึ่งนางคือเจ้าหญิงนุนาคาวะเจ้าหญิงผู้เลอโฉมและเปี่ยมด้วยปัญญาผู้คนเรียกนางว่าเทพีแห่งหยกเพราะนางคือผู้เดียวที่เข้าใจพลังของหินสีเขียวมรกตนี้หยกในมือของนางไม่ใช่แค่เครื่องประดับแต่มันคืออำนาจคือความเชื่อและคือหัวใจของแผ่นดินแต่ชื่อเสียงของนางไม่ได้หยุดอยู่แค่ชายฝั่งเท่านั้นนะจ๊ะแต่มันเดินทางข้ามภูเขาข้ามทะเลไปถึงดินแดนอิซูโมะไปถึงหูของเทพโอคุนินุชิเทพผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างแผ่นดินญี่ปุ่นและทุกคนเชื่อไหมจ๊ะเทพองค์นี้ยอมออกเดินทางข้ามป่าข้ามเขาข้ามน้ำข้ามทะเลไม่ใช่เพื่อสงครามแต่เพื่อความรักแต่แทนที่จะใช้พลังหรืออำนาจเทพโอคุนินุชิกลับเลือกเขียนกลอนรักส่งผ่านประตูไม้ไผ่ทีละบททีละคำที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่จริงใจจนในที่สุดหัวใจของเจ้าหญิงหยกก็เริ่มสั่นไหวเมื่อความรักชนะทุกสิ่งเจ้าหญิงนุนาคาวะมอบหยกที่งดงามที่สุดจากลำน้ำให้กับเทพโอคุนินุชิแต่นั่นไม่ใช่แค่ของขวัญ นะจ๊ะแต่มันคือพันธสัญญาระหว่างผู้ครอบครองหยกและผู้สร้างแผ่นดินต่อมาในยุคที่เทพเจ้ายังเดินอยู่บนโลกเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ดวงอาทิตย์หายไปเทพีแห่งดวงอาทิตย์อามาทาราสึนางโกรธพี่ชายของนางจนหนีไปซ่อนตัวในถ้ำหินทันทีที่นางหายไปโลกทั้งใบตกอยู่ในความมืดพืชเหี่ยวเฉาผู้คนหวาดกลัวและเทพเจ้าทั้งหลายก็จนปัญญาจนกระทั่งมีเทพีองค์หนึ่งลุกขึ้นมานางชื่อว่าอเมะโนะอุซึเมะนางไม่ได้ใช้กำลังแต่ใช้แผนที่ไม่มีใครคาดคิดที่หน้าปากถ้ำนั้นนางได้แขวนกระจกศักดิ์สิทธิ์และอัญมณีหยกโค้งไว้บนต้นไม้ใช่แล้วจ้าอัญมณีนั่นแหละคือมางาตามะแล้วนางก็เริ่มเต้นรำจ้าเสียงหัวเราะของเหล่าเทพดังขึ้นจนกระทั่งแม้แต่อามาเทราสึในถ้ำเองยังอดสงสัยไม่ได้ว่าข้างนอกมีอะไรเกิดขึ้นกันนะเมื่อเทพีแห่งดวงอาทิตย์แง้มประตูออกมาแสงก็กลับคืนสู่โลกอีกครั้งเมื่อเวลาผ่านไปอามาเทราสึเทพีแห่งดวงอาทิตย์ต้องการให้หลานชายของนางลงมาปกครองโลกมนุษย์เขาคือนินนิงิโนะมิโคโตะเทพแห่งเกษตรกรรมและการเพาะปลูกข้าวซึ่งเป็นเทพเจ้าผู้เป็นต้นตระกูลของจักรพรรดิญี่ปุ่นนี่เองจ้าแต่ก่อนจะส่งลงมานางได้มอบของ3สิ่งกระจกดาบและหยกที่เคยเป็นของเจ้าหญิงแห่งอิโตะอิกาวะบัดนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและนี่ละจ๊ะคือจุดเริ่มต้นของไตรราชกุฏภัณฑ์ของศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกส่งต่อจากเทพสู่จักรพรรดิไตรราชกุฏภัณฑ์ที่ประกอบด้วยดาบสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญกระจกสัญลักษณ์แห่งปัญญาและอัญมณีสัญลักษณ์แห่งความเมตตาตั้งแต่ปีคศ690ทุกครั้งที่จักรพรรดิขึ้นครองราชย์จะต้องได้รับสมบัติทั้ง3นี้และมักเป็นวันเดียวกับที่จักรพรรดิองค์ก่อนสละราชสมบัติหรือเสด็จสวรรคตเพื่อเป็นการยืนยันสิทธิ์ในการสืบทอดราชบัลลังก์ตามกฎมนเทียนบานแต่ทุกคนรู้ไหมจ๊ะพิธีนี้ไม่มีใครได้เห็นไม่มีภาพถ่ายไม่มีภาพวาดไม่มีใครรู้หน้าตาที่แท้จริงของมัน
แม้จะมีภาพที่เราเห็นกันอยู่บ้างแต่นั่นไม่ใช่ของจริงเพราะสมบัติศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ชิ้นนี้ไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนเลยแม้แต่ครั้งเดียวภาพที่เราเห็นนั้นเป็นเพียงภาพจำลองตามตำนานเท่านั้นจ้ามีเพียงจักรพรรดิและนักบวชชั้นสูงเท่านั้นที่ได้เห็นบางคนถึงกับตั้งคำถามว่ามันยังอยู่จริงไหมหรือสิ่งที่ส่งต่อกันมาเป็นเพียงสัญลักษณ์เท่านั้นเองทุกคนรู้ไหมดินแดนอิโตอิกาวะในวันนี้ยังคงมีหยกอยู่จริงแต่มันถูกสั่งห้ามขุดด้วยเด็ดขาดเหมือนกับว่ามนุษย์เลือกที่จะปล่อยให้หัวใจของเจ้าหญิงยังคงหลับไหลอยู่ใต้ผืนดินแต่ญี่ปุ่นไม่ได้มีแค่หยกนะจ๊ะแต่ยังมีชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนไข่มุกให้กลายเป็นตำนานได้เขาชื่อว่ามิกิโมโตะโคชิจิเขาคือเด็กชายที่เกิดมาในครอบครัวที่บ้านขายอุด้งธรรมดาเขาเคยยืนมองนักดำน้ำงมหาไข่มุกด้วยสายตาที่เปล่งประกายเขาตั้งคำถามว่าทำไมของสวยงามแบบนี้ถึงหายากนักแล้วเขาก็ใช้เวลากว่า10 ปีทั้งล้มเหลวจนเกือบล้มละลายโดนคนดูถูกว่าเป็นคนเพ้อเจ้อแถมหอยมุกที่เลี้ยงไว้ก็มาตายเกือบเกลี้ยงเพราะปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬอีกแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้จนในที่สุดเขาก็ทำสิ่งที่โลกคิดว่าเป็นไปไม่ได้เขาสร้างไข่มุกขึ้นมาเองจ้าปีคศ1893ไข่มุกเลี้ยงเม็ดแรกได้ถือกำเนิดขึ้นจ้าจากวันนั้นไข่มุกก็ไม่ใช่ของสำหรับราชวงศ์อีกต่อไปแต่มันกลายเป็นความงามของคนทั้งโลกและหนึ่งในผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคือมงกุฎฟีนิกซ์มงกุฎที่ใช้ในเวที Miss Universe จ้าไข่มุกสีขาวบริสุทธิ์เรียงตัวเป็นปีกของนกฟีนิกซ์สื่อถึงการเกิดใหม่ความแข็งแกร่งและความสง่างามจากชายคนหนึ่งในหมู่บ้านชาวประมงสู่เวทีที่คนทั้งโลกต้องจับตามองทีนี้มาถึงเรื่องที่ตื่นเต้นที่สุดสำหรับนักรบญี่ปุ่นแล้วดาบไม่ใช่แค่อาวุธนะแต่มันคือจิตวิญญาณของซามูไรเลยล่ะดาบญี่ปุ่นที่เรียกว่านิฮอนโตะเนี่ยช่างตีดาบต้องถือศีลทำจิตใจให้บริสุทธิ์ก่อนลงค้อนและเขาจะสลักชื่อวันที่เมืองที่ทำและบางครั้งก็สลักผลการทดสอบดาบไว้ที่นากาโกะหรือก้านดาบที่ซ่อนอยู่ในด้ามเสมือนเป็นใบเกิดยืนยันคุณภาพจ้าอัญมณีและความงามมันไปซ่อนอยู่ตรงด้ามนี่แหละจ้าด้ามดาบที่เรียกว่าสึกะเขาใช้หนังปลากระเบนสีขาวนวลมารองพื้นเพื่อให้จับถนัดมือแล้วพันทับด้วยไหมญี่ปุ่นอย่างประณีตใต้ไหมนั้นยังมีเมนุกิอัญมณีหรือโลหะแกะสลักรูปมังกรหรือสัตว์มงคลซ่อนไว้เพื่อปิดหมุดและช่วยให้จับกระชับมือขึ้นแล้วดูสึบะหรือแผ่นบังมือสิจ๊ะมันคือแกลเลอรี่ศิลปะชัดๆมีการลงรักปิดทองฝังโลหะหลากสีสลักลายเทพเจ้าหรือธรรมชาติเล่มไหนสึบะสวยๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าของดาบต้องเป็นซามูไรระดับสูงที่มีอำนาจมากแน่ๆแถมข้างฝักดาบเขายังมีมีดพกเล่มเล็กที่เรียกว่าโคกะตะและเข็มยาวโคไกสำหรับจัดทรงผมเสียบไว้ด้วยนะจ๊ะและเอียดทุกเม็ดจริงๆสุดท้ายยุคก่อนกิโมโนเขาไม่มีกระเป๋าใส่ของนี่จ๊ะเขาเลยต้องมีกล่องอินโรไว้ใส่ยาและตัวที่ใช้ยึดสายสร้อยไว้กับเข็มขัดเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเนสึเกะเห็นชิ้นจิ๋วๆแต่ราคาไม่จิ๋วนะช่างจะใช้ปะการังหรือหินสีมาแกะสลักเป็นรูปสัตว์ประจำราศีผักผลไม้อย่างถั่วหรือเกาลัดที่เหมือนของจริงจนอยากหยิบมากินเลยจ้าบางชิ้นก็ขี้เล่นสุดๆแกะเป็นรูปปลาหมึกมีหนวด9 เส้นกำลังโอบกอดหญิงสาวสวยก็มีนะมันแสดงถึงจินตนาการและอารมณ์ขันของคนญี่ปุ่นสมัยก่อนได้ดีจริงๆเห็นไหมจ๊ะอัญมณีและของล้ำค่าในญี่ปุ่นเนี่ยทุกชิ้นเหมือนมีวิญญาณและสะท้อนถึงความพยายามของมนุษย์จริงๆเอาล่ะเล่ามาซะยาวกินขนมจิบชากันก่อนแล้ววันหน้าป้าจะขุดเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกนะจ๊ะขอขอบคุณภาพประวัติศาสตร์จากวิกิพีเดียนะจ๊ะสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดคือความรู้ที่ได้ถูกบันทึกไว้ถ้าชอบเรื่องราวอัญมณีแบบนี้ฝากกดติดตามให้ป้าด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องเล่าสนุกๆที่ป้าตั้งใจเตรียมมาฝากสวัสดีจ้า